วัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านวันนี้เราขอเสนอนิยายเรื่องเล่าเกี่ยวกับความลึกลับไสยศาสตร์มนต์ดเงาดำอย่าเปิดกล่องนั้นเด็ดขาดนะเสียงยายทวดกระซิบแผ่วเบาในฝันของพลอยแต่เมื่อเธอลืมตาขึ้นมากลางดึกสิ่งแรกที่เธอเห็นก็คือกล่องไม้สีดำที่อยู่ปลายเตียงทั้งที่มันควรอยู่ในห้องเก็บของชั้นล่างล็อกไว้แน่นหนาพลอยเป็นเด็กสาวธรรมดาที่เรียนมหาวิทยาลัยปี2พ่อแม่ไปทำงานต่างประเทศเธออยู่กับยายทวดซึ่งแก่จนแทบจะพูดไม่รู้เรื่องแต่เธอมักจะห้ามไม่ให้เข้าไปยุ่งกับของในห้องนั้นเด็ดขาดแน่นอนความอยากรู้อยากเห็นของเด็กวัยรุ่นมีอำนาจมากกว่าคำเตือนใดๆพลอยเปิดกล่องออกในกล่องนั้นมีตุ๊กตาไม้เก่าๆตัวหนึ่งผ้าผูกตาสีแดงเลือดหมูและเศษกระดาษที่เขียนด้วยตัวหนังสือขอมสีหม่นคืนนั้นเธอฝันเห็นหญิงสาวหน้าเละเดินออกมาจากเงาในห้องน้ำเธอร้องไห้เล็บฉีกน้ำตาเป็นเลือดแล้วพูดเสียงขาดหายว่าคืนมาก่อนจะสายวันต่อมาพลอยเริ่มเห็นเงาดำตามติดตลอดเวลาแม้จะอยู่ในห้องเรียนหรือแม้แต่เวลามองกระจกเงานั้นยืนอยู่ข้างเธอทุกครั้งไม่เคยหายไปเธอเริ่มนอนไม่ได้ไม่กล้าหลับกลัวความฝันนั้นจะกลับมาทุกคืนเงาดำใกล้ขึ้นทุกทีจนเริ่มได้กลิ่นเน่าๆคล้ายซากศพเวลาเธอหลับตายายทวดเริ่มไม่พูดจานั่งสวดอะไรเบาๆอยู่หน้าหิ้งบูชาทั้งวันมันตื่นแล้วลูกเอาของมันมายายทวดพูดเสียงสั่นของนั้นเขาฝังไว้เพื่อขังผีตัวนั้นไม่ให้หลุดออกมาอีกพลอยเริ่มเข้าใจว่าตัวเองอาจจะไปปลูกบางสิ่งบางอย่างที่ควรจะหลับไหลไปตลอดกาลหลังจากคืนที่เงาดำแทบจะกลืนกินเธอทั้งเป็นพลอยตัดสินใจค้นหาความจริงจากยายทวดซึ่งอาการทรุดลงเรื่อยๆมันเป็นผีผู้หญิงชื่อจันเคยเป็นเมียหลวงของหมอผีที่ใช้มันเป็นเครื่องสังเวยมนต์ดำยายทวดเล่าเสียงแผ่วเขาฝังวิญญาณเธอไว้ในตุ๊กตานั่นผ้าพันปิดตาไว้เพื่อไม่ให้เธอเห็นโลกอีกพลอยน้ำตาซึมเธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าเงาดำไม่ใช่ผีร้ายหากแต่วิญญาณที่ทรมานเพียงแต่เป็นการแค่ของตัวกลับคืนมาแค่นั้นและการปลดปล่อยยายทวดบอกทางสุดท้ายที่จะช่วยต้องนำตุ๊กตาไม้กับยังสุสานร้างในป่าช้าเก่าที่หมอผีคนนั้นเคยฝังวิญญาณเธอไว้พร้อมทำพิธีคืนของในคืนเดือนดับแต่ใครก็ตามที่ทำพิธีจะถูกผีตามติดตลอดเวลาพลอยตัดสินใจไปเพียงลำพังในคืนเดือนดับมืดสนิทจนแม้แต่เงาของตัวเองก็แทบมองไม่เห็นพลอยสะพายกระเป๋าสีดำเดินลุยเข้าไปในป่าช้าร้างหลังวัดเก่าหัวใจเต้นแรงมือกำกล่องไม้อย่างแน่นหนาเธอเดินตามเส้นทางที่ยายทวดเคยสั่งไว้เมื่อเดินผ่านซุ้มต้นไทรอย่าหันหลังกลับมามองนะไม่ว่าได้ยินเสียงอะไรเด็ดขาดเสียงกรอบแกรบของใบไม้และเสียงแหบเบาๆเหมือนใครเดินตามหลังไม่ได้ทำให้เธอหันกลับเธอหยุดที่บริเวณลานกลางป่าช้าที่เดิมเคยเป็นแท่นบูชาของหมอผีในตำนาน
พื้นดินแตกระแหงมีแผ่นหินโบราณตั้งอยู่ข้างใต้มีเศษกระดูกแห้งและผ้าดำเน่าๆฝังไว้ครึ่งตัวพลอยเริ่มเตรียมของตามที่ยายบอกเทียนดำ2 เล่มปักลงฝังตรงลุงของตุ๊กตาขันน้ำมนต์ผสมเท่ากระดูกที่ได้มาจากการลอบเอามาจากเจดีย์หลังวัดดอกไม้สีม่วงเป็นเทียนเป็นสัญลักษณ์ของวิญญาณไร้ญาติผงว่าน5 อย่างที่รวมถึงว่านกระแจจันทร์ว่านนางล้อมและว่านผูกจิตพลอยโรยผงว่านรอบๆแผ่นหินที่เป็นวงกลมแล้ววางตุ๊กตาไว้ตรงกลางจุดเทียนดำทั้ง2 เล่มสายลมรอบๆก็เริ่มสงบนิ่งทันทีเหมือนถูกบังคับให้เงียบจากนั้นเธอหยิบผ้าปิดตาสีเลือดหมูขึ้นมาสัมผัสผืนนั้นยังคงเย็นเยือกกับธรรมชาติรอบตัวและมีกลิ่นสาบเลือดแผ่วๆลอยมาตามลมเธอหลับตาสูดหายใจลึกและเริ่มสวดมนต์ตามคาถาที่ยายสอนไว้นะมะพะทะใจข้าไม่ใช่ของมันข้ามาเพื่อคืนสิ่งที่ข้าผิดวิญญาณใดถูกพันธนาการขอจงหลุดพ้นสู่ภพภูมิอันสงบเสียงสวดแรกแผ่วเบาแต่ทันใดนั้นลมรอบๆก็เริ่มหมุนวนกลิ่นเน่าเหม็นฉุนจมูกพื้นดินเริ่มสั่นเบาๆเหมือนมีบางอย่างกำลังจะดิ้นหลุดมาจากใต้พื้นดินพลอยกัดฟันแน่นรวบรวมพลังใจผูกผ้าปิดตาลงบนหน้าตุ๊กตาไม้พร้อมพูดประโยคสุดท้ายที่ถือเป็นกุญแจปิดพิธีของเจ้าข้าคืนแล้วของเจ้าข้าคืนแล้วนี่เวรไม่ติดวิญญาณไม่ผูกข้าเป็นเพียงผู้ผ่านทางขอกลับคืนสู่แสงอย่าผูกข้าต่อไปทันทีที่คำพูดสุดท้ายจบลงเทียนดำทั้งสองเล่มดับพร้อมกันเงาดำที่ยืนอยู่ด้านหลังพลอยปรากฏชัดเป็นร่างของหญิงสาวผมยาวใบหน้าเละสวมชุดขาวเปรอะโคนละร้องไห้กระซิกเบาๆด้วยแววตาที่ครั้งหนึ่งเคยถูกหักหลังเธอค่อยๆโน้มตัวลงแตะตุ๊กตาเบาๆก่อนจะกลายเป็นฝุ่นดำหายไปกับสายลมลานพิธีเงียบสงัดอีกครั้งพลอยก้มลงร่างกายอ่อนแรงเหมือนถูกดูดพลังชีวิตไปเกือบหมดแต่เธอยิ้มทั้งน้ำตาตอนรุ่งเช้าแสงแดดแรกสาดลงมาบนพื้นหินที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่สังเวยความเจ็บปวดและวันนี้กลายเป็นที่ปลดปล่อยวิญญาณที่เคยถูกจองจำพลอยกลับถึงบ้านยายทวดโอบเธอไว้เงียบๆเจ้าคืนของให้เขาแล้วเขาจะไม่กลับมาอีกเจ้าคืนของให้เขาแล้วเขาจะไม่กลับมาอีกเธอยิ้มพร้อมรู้ว่าเงานั้นไม่มีอีกแล้วจากนี้ต่อไปชีวิตของพลอยก็เริ่มเข้าสู่ความเป็นปกติเรื่องราวต่างๆของเงาดำก็จบลงด้วยพิธีกรรมในครั้งนี้หากท่านผู้ชมชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดแชร์และส่งกำลังใจให้ผู้เล่าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันค่ะสวัสดี